สวัสดีครับวันนี้อยู่นะฮะเช่นเคยนะครับวันนี้พามาดูแมสซี่185สีฟ้าฟอร์ดนะครับใช้ผานสับหมกใช้หลี4จานนะครับใช้กบใบอ้อยคลิปนี้ให้พามาชมนะครับผานสับหมกนะครับเพื่อเป็นประกอบการตัดสินใจของคนที่จะเลือกใช้นะครับแมสซี่185เพาเดียวนะครับสีฟ้าฟอร์ดใช้ผานสับหมกนะครับไว้ดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อผานสับหมกนะครับใครที่กำลังหากันอยู่ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับใบอ้อยสับหมกดีครับใช้ได้ครับดินแปลงนี้ค่อนข้างแข็งหน่อยนะครับเอาเดียวลากล้อฟรีเลยการใช้ใบผานนะครับผานใบสับนี่ใช้ใบจัดใบ22นะครับใบหมกนี่ใช้ใบ26ปกติใบจัดจะไถสับดีกว่าใบกลมนะครับใบจัดใบ22เป็นตัวสับนำลงไปก่อนใบ26ตัวหมกนี่จะใช้ใบกลมหรือใบจัดก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้ใบจัดเวลาผานใบหมกสึกแล้วก็สับไปเปลี่ยนเป็นผานใบสับได้นะครับแล้วก็ซื้อผานใบหมกใหม่อันนี้แมสซี่ตัวแรงครับแมสซี่185สีฟ้าฟอร์ดอย่างเท่เลยเอาเดียวครับเอาเดียวเดี๋ยวได้ลากดีนะครับอีกคันหนึ่งครับฟอร์ดรถไถฟอร์ดนะครับเจ้าตำนานฟอร์ด8210นะครับแต่ก่อนเป็นฟอร์ดตู้แอร์นะครับตอนนี้กลับใจแล้วไม่มีตู้นะครับนี่ฟอร์ดกลับใจนี่ตัวนี้ก็ผานสับหมก4จานเหมือนกันนะครับของไทยเฮงหลีสับหมกดีครับลึกเลยครับลึกเสียงนี่เงียบเลยเดี๋ยวจะพาไปดูสักหน่อยนะครับวันนี้ผมก็มาทำงานอยู่แถวนี้ครับผมเห็นหนึ่งก็เลยเดินมาถ่ายให้ดูนะครับใครกำลังสนใจอยู่นะครับก็ดูคลิปนี้เป็นประกอบการตัดสินใจได้นะครับสวยครับนี่รอคันนู้นตัวแรงนะครับ8210แต่เดิมนี่เป็นรถตู้แอร์นะครับตอนนี้8210คันนี้ได้กลับใจแล้วกลับใจเป็นรถแอโร่แอร์สับดีนะครับใบอ้อยหนาๆนี่สับขาดไปเลยครับลงมาเลยครับชมกันต่อเลยครับเมื่อกี้นี้เดินรัดงานมาครับเขาจับงานใหญ่มากเลยจับงานแปลงเดียวเลยเขาท่าครับสวยงามครับ ค
ตัดล่องด้วยครับถ่ายตัดล่องด้วยกินแรงรถไปหน่อยนะครับคลิปนี้ก็มีอะไรมากครับให้คนที่ดูท่านใดที่ดูนะครับกำลังที่ว่าจะตัดสินใจซื้อผานซับโลครับคลิปนี้เป็นแนวทางที่ดูร่วมกับการตัดสินใจอีกทีนะครับให้ดีครับมีไว้ก็งานก็จะง่ายไปกว่าเดิมนะครับงานไถจะง่ายกว่าเดิมแมสซี่821นะครับหรือครับถือว่าใช้ได้เลยดูอีกทีนะครับใบอ้อยหนาๆเลยครับใบอ้อยถ้ามีฐานสับหมกก็จะงานก็จะง่ายขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะครับการไถก็จะง่ายนะครับแล้วกลับไปดู8210อีกทีนะครับส่วนนี้รถไถรุ่นเก่าตำนานเลยตำนานยังมีอยู่จริงนะครับฟอร์ด8210อันนี้ก็ผ่านสับหมกไขยังหลี4 จานเหมือนกันนะครับเสียงยังเงียบเลยเสียงกิ๊บเลยอันนี้สวยงามครับสวยงามใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้าใช้ผานบุกเบิก1,300 1,400ปกตินี่ไถไม่ได้นะครับไถได้แต่ว่ามันจะโอบใบอ้อยกันไปเยอะนะครับก็ต้องไปยกทิ้งกลางงานอีกถ้าเป็นผานสับหมกนี่ตัดสับหมกลงดินไปหมดเลยมันก็ไม่หมดจริงบางทีใบอ้อยมันเยอะเนาะ มันก็ไม่ค่อยหมกจริงเท่าไหร่ถือว่าใช้ได้ครับไถง่ายครับใบสับนี่เป็นใบ22ครับใบจักครับใบ22นี่เป็นใบเล็กนะครับมันจะลดแรงต้านของหางได้เยอะมันจะเข้าไม่ลึกนะครับใบสับนี้เข้าลึกไปไม่ดีนะครับมันจะทำให้หางเป๋ได้นะครับถ้าอยากให้เข้าลึกก็ยกกระทู้ใบสับขึ้นนะครับแล้วให้ใบหมกมันเข้าลึกอย่างเดียวนะครับใบสับข้างหน้านี่มีหน้าที่แค่สับให้ใบอ้อยมันขาดเฉยๆนะครับเบิกให้ใบข้างหลังไถได้ง่ายๆนะครับหาซื้อได้ครับใบ22ใบจากใบ22ใส่กระทู้ใส่บัวผานใหญ่นะครับหาซื้อได้ครับมีขายอยู่นะครับกลับดีครับถ้าเกิดว่าใบสับมันใหญ่นะครับมันจะเข้าลึกเกินไปแล้วจะทำให้หนักรถหางเป๋ได้ใช้ใบ22พอนะครับใบจักเป็นตัวสับเฉยๆนะครับการใช้ใบผานก็ใบหน้าใบ22ใบหลังใบ26นะครับใส่ใบจักรทั้งคู่เลย
เพื่อเวลาผ่านศึกใบหน้าหมดสภาพแล้วใบข้างหลังใบ26ก็จะสึกไปเหลือประมาณ22แล้วก็เอาใบข้างหลังนี้ไปใส่ใบข้างหน้าแล้วซื้อใบข้างหลังใบใหม่ใส่ไม่ต้องไปซื้อทั้งชุดนะครับแล้วใส่ใบจักรเป็นใบซับใบหมกเป็นใบกลมแล้วก็เวลาผ่านศึกเราก็ต้องซื้อทั้งชุดนะครับมันจะเป็นการเปลืองงบเพื่อเซฟเราใส่ใบจักรทั้งคู่เลยแต่ว่าใบหน้านี่เป็นใบ22พอใบหลังเป็นใบ26พอมันสึกเราก็เอาใบหลังมาใส่ใบหน้าแล้วซื้อใบหลังใหม่นะครับเดี๋ยวดูกันอีกสักนิดนะครับเดี๋ยวจะจบคลิปไปแล้วเข้าหัวงานตีโค้งยาวหน่อยนะครับตีวงเลี้ยวกว้างหน่อยนะครับปีนไปอีกแปลงเลยมาแล้วครับ8210กอดดูเนียนๆแบบนี้นะเดินตามถ่ายคนขับบอกทำอะไรวะเดินถ่ายนะเดินตามนั่นแหละยังกับนกให้ดูการทำงานเต็มๆเลยนะครับโอเคนะครับเป็นอีกทางเลือกเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหารสับหมกการไถก็จะง่ายขึ้นนะครับตามสูตรไปเลยเดินตามไม่ทันนะครับนั่นหนีไปไหนนี่ดูการทำงานของผานเต็มที่นะครับเพื่อดูเป็นการตัดสินใจของคนที่จะซื้อนะครับทำงานง่ายขึ้นใบอ้อยไม่ต้องเผานะครับเป็นปุ๋ยให้กับอ้อยได้รุ่นต่อไปได้อีกคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับว่ากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมกันเวลาเจออะไรใหม่ๆแปลกๆผมก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วย